ในคลิปนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องของหลัก3ประการในแนวคิดแบบสตาร์ทอัพการแรกเลยครับเรามาดูกันนะครับก็คือทุกอย่างต้องผ่านการทดสอบโดยวงจรที่ใช้นะครับเราจะเรียกว่าวงจร build measure learn ต่างกับวงจรปกตินะครับปกติแล้วเราทำงานทั่วไปเรามักใช้วงจรที่เรียกว่า PDCA คือ plan do check action แต่ถ้าเป็นสตาร์ทอัพเราจะใช้วงจรที่เรียกว่า build measure learn ก็คือสร้างวัดและเรียนรู้เห็นไหมครับว่าจะไม่เป็นการทำนะครับแต่จะเป็นการสร้างซึ่งในการสร้างนี้นะครับเราจะสร้างสินค้าต้นแบบที่เราเรียกว่า MVP ซึ่งเดี๋ยวจะกล่าวถึงนะครับว่า MVP คืออะไรโดยเมื่อสร้าง MVP มาแล้วครับเราจะ MVP นี่แหละไปทำการทดสอบกับลูกค้าครับก็คือไป measure โดยเป้าหมายคือเราต้องการได้ข้อมูลสำคัญออกมาว่าเกิดผลอะไรบ้างมีผลอย่างไรแล้วทำการทำใหม่โดยการจากการที่เอาข้อมูลนี้ไปเรียนรู้ครับว่าสิ่งสำคัญสิ่งจำเป็นที่ปรับปรุงกับไอเดียเรานั้นมันคืออะไรเพื่อทำการแก้ไขหรือสร้างสินค้าที่ถูกต้องมันลูปนี้จะวนไปเรื่อยในการสร้างถูกออกมาแล้วเอาไปวัดจะได้ข้อมูลออกมาแล้วไปเรียนรู้เพื่อได้แนวคิดใหม่นี่คือวัฏจักรของ build measure learn ประการที่2ครับคือการทดสอบความต้องการแท้จริงของลูกค้าครับที่เราเรียกว่าหา MVP นั่นเองเมื่อกี้ครับ MVP ย่อมาจาก minimum viable product ซึ่งก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติอย่างน้อยที่สุดที่ทำงานได้จริงท่านนึกภาพไม่ออกครับเรานึกง่ายๆครับถ้าเราต้องการผลิตรถยนต์ออกมาขายทำอย่างไรครับถ้าเป็นปกตินะครับเมื่อลูกค้าสั่งซื้อรถ1 คันเราเริ่มจากการผลิตล้อก็ใช้งานไม่ได้ได้ช่วงล่างออกมาก็ใช้งานไม่ได้ได้โครงออกมาก็ไม่ได้จะได้ต่อเมื่อประกอบทั้งหมดแล้วเป็นรถยนต์1 คันหมายความว่าลูกค้าจะพึงพอใจต่อเมื่อได้รถยนต์1 คันแล้วเมื่อปลายทางไป MVP ครับ MVP คือการถามว่าจริงๆแล้วลูกค้าต้องการรถไปทำอะไรครับแน่นอนครับสิ่งต้องการก็คือต้องการเคลื่อนย้ายจากที่หนึ่งที่หนึ่งดังนั้นเราสามารถเสนอได้ครับเช่นเริ่มต้นจากการสเก็ตบอร์ดไหมครับเพราะคุณเคลื่อนที่ได้ลูกค้าอาจจะไม่แฮปปี้นักแต่ก็เดินทางได้ถ้าบอกว่าสเก็ตบอร์ดทำงานยากสกูตเตอร์ไหมทนง่ายขึ้นระยะทางไกลขึ้นไม่ไหวเปลี่ยนจักรยานระยะทางไกลมากนะครับเหนื่อยก็เริ่มเปลี่ยนเป็นจักรยานยนต์ซึ่งใช้เวลาน้อยลงจนสุดท้ายครับเห็นว่าลูกค้าแม้ว่าจะไม่พึงพอใจสูงสุดแต่ก็มีความพึงพอใจในทุกระยะเพราะเราแก้ปัญหาเขาได้ว่าเขาต้องการคือเรื่องของการเดินทางนั่นเองในที่สุดท้ายครับของการทำสตาร์ทอัพก็คือเรียกว่า fail fast success faster ก็คือถ้าจะเปลี่ยนเป็นให้เร็วอย่างที่บอกนะครับการทำสตาร์ทอัพคือการเริ่มจากการใช้แนวคิดในการทำธุรกิจดังนั้นถ้าแนวคิดมันผิดก็ไม่ควรจะทำต่อไปครับก็ควรจะเปลี่ยนหรือเลิกไปเลยดังนั้นถ้าเราทราบและเปลี่ยนได้เร็วความสำเร็จเราก็จะเร็วขึ้นดังนั้นนะครับในการเปลี่ยนแน่นอนครับอาจจะเปลี่ยนทั้งธุรกิจหรือเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายกันเลยก็ได้นะครับในการที่ตรวจสอบนะครับในสตาร์ทอัพเองมักจะใช้ตัวหนึ่งเป็นอุปกรณ์เรียกว่า Javelin Board เป็นเครื่องมือในการที่จะพิจารณาว่าทำธุรกิจรูปแบบใดดีจะทำให้กับกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายไหนปัญหาจริงๆลูกค้าคืออะไรมีความเสี่ยงอะไรบ้างและเมื่อเราเก็บข้อมูลมาแล้วครับเราสามารถเรียนรู้และแก้ไขอะไรบ้างเราสามารถข้อมูลจากตัวบอร์ดนี้ครับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอาจจะปรับในเรื่องของกระบวนการอาจจะปรับเรื่องผลิตภัณฑ์หรืออาจจะปรับเรื่องของกลุ่มเป้าหมายก็ได้อันนี้คือ3ประการในแนวคิดของการทำธุรกิจสตาร์ทอัพครับ